จ้าหน้าที่ใช้เลื่อยยนต์ตัดต้นไม้ที่ล้มขวางถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านชมพูหลวงกับบ้านลำปางฝั่งตะวันออกตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางเพื่อเปิดเส้นทางให้สัญจรตามปกติค่ะหลังเกิดพายุฝนเมื่อคืนนี้โดยพายุที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับอำเภอเมืองลำปางและอำเภอเกาะคาส่วนใหญ่หลังคาบ้านเรือนถูกลมพัดปลิวขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจและดำเนินการให้ช่วยเหลือส่วนที่จังหวัดแพร่และสุโขทัยพายุฝนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ต้นไม้หักโค่นหลังคาบ้านเสียหายหลายพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปสำรวจพร้อมกับเร่งฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติรวมทั้งซ่อมแซมหลังคาบ้านที่เสียหายศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมลงมาประเทศไทยตอนบนช่วงเดียวกับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเช่นกันทำให้ภาคเหนือเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงกับลูกเห็บตกจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ